ที่10รัชกาลที่8ปีที่24เอามาได้0.0466สกอร์ได้18.0964อีก3 ชั่วโมง 18 นาที 25 วินาทีมื้อเย็น 19,905 วินาทีได้ของที่85 นาทีได้ของดูดาว60 นาทีเหลือเวลา53 นาที 25 วินาทีจะไปที่ไหนก็ได้เวลาดีนะคุณก็เป็นที่นี่ด้วยเหรอเนี่ยถามต้นแถวเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่นะครับถ้างั้นก็รู้แล้วสินะข่าวลือของฉันเนี่ยพวกเราทุกคนต้องอยู่ที่หน้านะดังนั้นเดี๋ยวเขามาใกล้จะดีกว่าไหนๆก็ถูกเลือกไปที่นั่นจะไม่จำเป็นแล้วจะได้ทุกคนด้วยกันเลยนะผมจะต้องแน่เลยก็ดีใจที่มาชวนนะแต่อย่ามาดูกับฉันเลยดีกว่าไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวนะไอ้ซ้อมที่คันได้